วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วค่ะวันนี้เรามาชวนทำนะคะซอสมะเขือเทศฉบับคลีนนะคะก็ส่วนผสมมีไม่เยอะเลยค่ะมีมะเขือเทศนะคะเดี๋ยวสัดส่วนขึ้นไม่ให้ค่ะหอมหัวใหญ่นะคะมะนาวนะคะรวมถึงพริกไทยป่นเกลือแล้วก็สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะเราจะปอกมะเขือเทศเราล้างให้สะอาดนะคะปอกเป็นอย่างนี้นะคะสี่เหลี่ยมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันนะคะแล้วเราต้องลอกเปลือกออกนะคะหรือใครจะไม่ลอกเปลือกก็ได้นะคะเราก็เตรียมหัวหอมใหญ่กันไว้แล้วนะคะทีนี้เราจะหั่นค่ะเราก็จะใส่หัวหอมใหญ่ลงมะเขือเทศลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะต้มทิ้งไว้นะคะทีนี้พอเราได้ลักษณะอย่างนี้นะคะให้เราปอกเปลือกออกทั้งหมดเลยนะคะก่อนเอาไปปั่นนะคะวิธีการก็ปอกค่อยๆแทะอย่างนี้นะซึ่งการทำซอสมะเขือเทศเองเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่านะคะมันจะได้ไลโคปีนที่สูงมากนะคะเดี๋ยวเราจะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราใส่เครื่องปั่นกันค่ะทยอยใส่เครื่องปั่นกันนะคะทีนี้เราก็ปั่นกันค่ะทีนี้ปั่นนี้ให้เราเตรียมกระชอนนะคะแล้วก็บี้กันนะคะเริ่มบี้กันเนาะบี้เพื่อที่จะเอาให้มันละเอียดที่สุดนะคะเราก็เทลงกระชอนอย่างนี้นะคะแล้วก็บี้กันนะปรุงรสด้วยน้ำมันมะนาวประมาณครึ่งช้อนชาค่ะตามด้วยเกลือนะคะเศษ1/3 ช้อนชาไม่ใส่ก็ได้นะคะทีนี้เราปรับแต่งรสตามชอบนะน้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายที่ทำมาจากย่างหวานนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เคี่ยวนะคะโดยใช้ไฟกลางนะคะจนข้นเป็นซอสนะคะซึ่งตรงนี้เราสามารถปรุงรสได้ตามชอบนะคะทีนี้เราก็คนนะคะเรื่อยๆนะคะเคี่ยวจนมันข้นนะคะข้นเป็นซอสเลยนะคะเราจะต้องใช้ไฟกลางถึงต่ำนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะไหม้ก่อนนะเราจะเคี่ยวกันไปเรื่อยๆนะคะหลังจากรอให้เย็นแล้วนะคะเราก็บรรจุใส่ขวดนะคะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะแค่นี้เราก็ได้ซอสมะเขือเทศนะคะคลีนนะคะไว้กินแล้วนะคะแถมอร่อยอีกต่างหากนะคะแค่นี้เราก็ได้ซอสมะเขือเทศคลีนนะคะไว้ในตู้เย็นแล้วนะคะทิ้งไว้ในตู้เย็นเนี่ยได้ประมาณ15 วันนะคะลองไปทำดูค่ะสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องรักสุขภาพด้วยค่ะและเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ